นี่เรามาทำการเปิดหมายใหม่กันนะครับก็ไม่ใช่หมายใหม่แล้วครับเป็นหมายปีที่แล้วนะครับผมมาโดนหมึกกระดองอยู่ตรงนี้ 3.2 กิโลนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปลาเริ่มเข้าหรือยังนะครับวันนี้ผมมาถือโอกาสมาเช็คหมายนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับหมายหน้าหาดเล็กๆนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับหมึกกระดองตัวที่ผมได้ปีที่แล้วโอเคครับลุยกันนั่นนะไปเปิดหัวด้วยได้ว่านะครับตัวนี้สโลครับ6 วิต่อ 1 เมตรนะครับ 3.5 เหมือนเดิมนะครับมาลองดูกันเริ่มจากหน้าหาดก่อนนะครับตรงนี้น้ำค่อนข้างตื้นนะครับประมาณ2 เมตรตรงนี้เป็นหัวน้ำลงด้วยเช็คหน้าหมายดูเรื่อยๆครับถ้าโดนโดนไซส์เลยนะครับแถวเนี้ยมีไซส์เลยแหละครับถ้าโดนหรือว่าไซส์ใช้ได้เลย